อำเภอแม่สอดจัดงานวันเข้าพรรษาพร้อมปล่อยขบวนรถแห่เทียนจำนำพรรษาเพื่ออนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทยประจำปี2560ค่ะนายธนยศปานขาวในอำเภอแม่สอดเป็นประธานปล่อยขบวนรถแห่เทียนจำนำพรรษาเพื่อนำเทียนจำนำพรรษาไปถวายยังวัดต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดถวายพระสงฆ์เพื่อได้ใช้ในกิจกรรมของพระพุทธศาสนาในช่วงเข้าพรรษานานกว่า3เดือนโดยมีนายพัชรพลมั่นปานปลัดอาวุโสอำเภอแม่สอดเป็นผู้กล่าวรายงานและมีนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีซึ่งได้รับการมอบหมายหน้าที่จากดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดให้เข้าร่วมพร้อมหน่วยงานภาคราชการรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนสถานศึกษาและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประกอบไปด้วยฝ่ายปกครองที่ว่าการอำเภอแม่สอดมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอดพร้อมสภาวัฒนธรรมวิทยาลัยเทคนิคแม่สอดโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนเทศบาลวัดบุญวาทโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรีโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้วโรงเรียนสรรพวิทยาคมโรงเรียนแม่สอดสถานีตำรวจภูธรแม่สอดตรวจคนเข้าเมืองตากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่33ศูนย์การศึกษานอกระบบแม่สอดโรงพยาบาลแม่สอดเรือนจำอำเภอแม่สอดหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานพรานที่35เข้าร่วมกิจกรรมที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สอดจังหวัดตากประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวไทยที่สืบทอดกันมาซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์ที่8เดือนกรกฎาคม2560เป็นวันอาสาฬหบูชาและในวันอาทิตย์ที่9กรกฎาคม2560เป็นวันเข้าพรรษาถือเป็นวันที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนาซึ่งพุทธศาสนิกชนโดยทั่วไปจะร่วมหล่อต้นเทียนและเข้าร่วมกิจกรรมการทำบุญโดยการนำเทียนพรรษาไปถวายยังวัดต่างๆนับตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบันโดยในช่วงเข้าพรรษาพระภิกษุสงฆ์จะอยู่ประจำวัดหรือสำนักสงฆ์เพื่อปฏิบัติธรรมและปฏิบัติศาสนกิจตลอดช่วงระยะเวลาการเข้าพรรษาตามที่พุทธบัญญัติได้กำหนดไว้ซึ่งพระภิกษุสงฆ์จะได้ใช้ประโยชน์จากเทียนจำนำพรรษาเพื่อเป็นแสงสว่างในการปฏิบัติกิจสำหรับกิจกรรมวันเข้าพรรษาประจำปี2560นี้ทางอำเภอแม่สอดจัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามเพื่อเป็นการรักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ประจำชาติเพื่อฟื้นฟูแลกเปลี่ยนและเผยแพร่ประเพณีของท้องถิ่นเพื่อให้ประชาชนเกิดความศรัทธาและยึดมั่นในศาสนาและเพื่อสร้างความสามัคคีในหมู่คณะบำรุงรักษาบวรพระพุทธศาสนาตามแบบอย่างที่พุทธศาสนิกชนที่ดีพึงปฏิบัติตลอดจนยังเป็นการอนุรักษ์สืบสานประเพณีอันดีงามให้ดำรงอยู่ตลอดไป